3 2 1สวัสดีครับท่านผู้ชมเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วครับท่านผู้ชมเราก็จะมารีวิวเอาส้มจีดแทนมะนาวนะครับผมก็ได้มา1ต้นนะครับท่านผู้ชมดูความใหญ่ของเขานะครับนี่แหละครับความสูงของเขานะครับประมาณสัก70 เซนนะผมนั่งอยู่ก็เกือบท่วมหัวผมแล้วครับเราก็จะมาดูกันเราจะทำยังไงนะครับเพราะว่าเราซื้อมา150 บาทนะครับเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับพอเราดูแรงนี่ก็มะนาวก็ราคาแพงครับหายากถ้าเราปลูกมะนาวใส่กระถางแบบนี้นะครับผมคิดว่าคงจะลูกมันคงไม่ดกครับลูกมันจะไม่ดกนะครับไม่ดกเหมือนกับส้มจีดนะครับส้มจีดนี่เขาจะลูกดกครับเราก็สามารถจะเอามาแทนมะนาวได้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ขนาดนี้นะครับถ้าเราซื้อมาอย่างนี้เราก็เลี้ยงไว้นะครับเรามาทดลองเลี้ยงด้วยกันนะครับว่าผ่านไปช่วงแล้งนี้แล้วก็เข้าฤดูฝนเขาจะติดลูกเป็นอย่างไรนะครับผมก็เพิ่งเอามาทดลองนะครับพอดีว่าเขาก็เลี้ยงมาจากฟาร์มเขานะครับผมก็ได้มาต้นเดียวนะครับเพราะว่าจะเอามาหลายต้นก็คงจะดูแลลำบากนะครับทดลองดูแลต้นเดียวก่อนนะครับก็เข้าหน้าแล้งนี่คิดว่าคงจะใช้แทนมะนาวได้นะครับพอดีเบอร์นี้เบอร์เล็กครับผมก็จะใส่ให้รากเขาเดินเยอะนะครับท่านผู้ชมผมก็จะใส่ดินลงไปนะครับดินผมก็ซื้อมาบ้างแล้วหรือบ้างเล็กน้อยนี่ก็ดินเก่าของผมนะครับผมก็เอาใส่เข้าไปผมก็ไม่ทิ้งนะครับดินเก่านะใส่เข้าไปแล้วผมจะเอาดินที่มันเป็นฝุ่นใส่ไปด้านล่างเพราะว่าใส่ทุเรียนวันก่อนมันเหลือวันนี้หาไปซื้อแล้วก็น้ำเขาหมดครับผมก็เลยต้องเอามาหาดินที่อื่นมาใส่เอาเป็นว่าผมก็จะมันนี่ไม่น่าจะเป็นดินนะน่าจะเป็นพวกลำนะครับพวกลำพวกทำยังไงนะครับออกทั้งหมดเลยมันจะไม่ใช่ดินนะอ๋อมันเป็นพวกแกบลำสายทางเหนือก็แกบลำข้าวหยาบๆใส่เข้าไปแกบลำข้าวผมก็จะใส่เข้าไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทดลองดูนะครับว่าช่วงฤดูฝนเขาจะทนไหมเราใส่เบอร์ใหญ่นี่น่าจะรากมันจะเดินดีนะครับท่านผู้ชมใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปส้มจีดเปรี้ยวมากนะครับแทนมะนาวได้เลยชมหาซื้อมาป๊อบก็ใส่เปลี่ยนกระถางเลยนะครับกระถางเล็กไม่ได้ครับเพราะรากเขาจะขดอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรดน้ำให้เขาฉ่ำนะครับการรดน้ำส้มนี้ก็คงจะรดน้ำ2 เวลานะครับเช้าเย็นแค่นั้นแหละครับถ้ารดเยอะเกินไปรากก็จะเน่านะครับเอาเป็นว่าเสร็จนะครับการคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับส้มจีดแทนมะนาวหน้าแล้งนะครับ
กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ